ครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับทีนี้จะเป็นลักษณะของอาจจะนำไม้แขวนเสื้อมาทำเป็นลักษณะของแขวนพวงแขวนผ้ากันนะครับผมใช้งานประโยชน์ใช้สอยคือเพิ่มพื้นที่ในการแขวนนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้แขวนพลาสติกครับผม